ก่อนที่จะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครนะคะเรามาเล่นน้ำกับน้องพอใจก่อนกันเลยนะคะปิ้ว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 ฉีดกันเลยเย่ไปกันแล้วยิงใครยิงบอลเบนเหรอหมดน้ำยังพอใจมีน้ำอีกไหมมีน้ำอีกเหรอเก็บลงวันนี้เล่นน้ำอะไรกันคะเล่นน้ำเรือทะลุค่ะสงกรานต์ค่ะปิ้วมาเร็วเด็กมาเร็วพอใจไม่ทันคุณป้ามาขึ้นพอใจช้าลูกคุณป้าไปเถอะคุณป้าเล่นน้ำอะไรคะสงอะไรคะเล่นน้ำอะไรสงกรานต์ค่ะบอกถึงมากเลยพอใจเล่นน้ำอะไรปิ้วๆค่ะโอ้เอาไปก้มเปียกร้องเปียกบอกเปียกนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่อง Happy ชาแนลโอเคเราจะไปไหนกันเนี่ยไปกรุงเทพโอเคเราจะไปกรุงเทพไปนะแล้วไปก่อนไปกรุงเทพไปไหนก่อนไปสีดำปิ้วเอาไปอีกปิ้วที่ทะเลเหรอโอเคเดี๋ยวไปเจอกรุงเทพเลยนะบ๊ายบายก่อนเพื่อนก่อนบ๊ายบายโอเคสรุปนะครับเราจะไปนอนที่ทะเลจะไปพักที่ทะเลหาที่พักตั้งแต่บ้านขูดบางสะพานแล้วครับแล้วก็ตัวเมืองประจวบไม่มีที่พักเลยก็เต็มทุกที่หาเป็น40-50ที่นะครับทีนี้มาได้ริมถนนเพชรเกษมเป็นโรงแรมขุนเขาสาขา2นะครับอยู่ฝั่งขาขึ้นขาเข้ากทมนะครับเดี๋ยวลองดูห้องพักคืนละ400เองลองดูครับสำหรับคืนนี้นะเดี๋ยวให้แม่พาไปรีวิวกับน้องพอใจใช่ค่ะพอใจพารีวิวห้องหน่อยค่ะมีกระจกค่ะมีกระจกด้วยค่ะแล้วมีอะไรอีกคะมีอะไรอีกคะมีห้องน้ำไหนมาดูซิห้องน้ำเป็นยังไงไหนพอใจรีวิวเพื่อนๆดูสิคะห้องน้ำเป็นยังไงคะมีอะไรคะมีชักโครกมีชักโครกมีทิ้งขยะมีที่ทิ้งขยะด้วยแล้วก็มีอะไรคะมีอ่างล้างหน้าโอเคนะคะสำหรับห้องน้ำแล้วมีเตียงอะไรคะเตียงอะไรคะลูกปอยายมาดูสิคะมีเตียงอะไรคะทีวีมีเตียงนอนแล้วก็มีทีวีโอ้จอใหญ่เลยนะคะแล้วก็มีผ้าขนหนูให้2 ผืนหน้าตาแม่ดูแม่ดูก่อนดูอะไรไม่มีอะไรหรอกอันเนี้ยโอเคไหมโอเคที่นอนพัดที่นอนคอมพิวเตอร์โตใหญ่กะโอเคค่ะแล้วก็ออกไปชมบริเวณข้างนอกกันพี่ค่ะมองไม่เลยว่าจะหวานค่ะและสำหรับวันนี้นะคะน้องพอใจก็ขอตัวไปนอนก่อนนะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะนี่เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับติดภูเขาด้านหน้าถนนจะเป็นคาเฟ่นะครับฝั่งทางนี้ก็จะเป็นภูเขามีอาหารเช้าให้สั่งรสชาติใช้ได้ครับราคาไม่แรงเดี๋ยวพาพอใจไปดูสัตว์น้ำกันต่อครับฝากเป็นกำลังใจพอใจน้องพอใจด้วยนะครับเรามาถึงกันแล้วนะคะพิพิธภัณฑ์แสดงสัตว์น้ำว่ากอประจวบคีรีขันธ์ค่ะพอจะพาเพื่อนๆไปดูอะไรคะไปดูนางเงือกไปดูนางเงือกนะคะโอเคไปกันเลย เ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง ตามน้องพอใจไปเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นบรรยากาศข้างในนะคะเดี๋ยวเราจะไปซื้อบัตรกันว้าววันนี้เรามาในวันที่ 15 นะคะ เมษายน ส่งน้ำพักกันนิดนึงนะคะ วันนี้มีนางเงือกด้วยนะคะไปถ่ายรูปกับนางเงือกไหมโอเคสำหรับค่าเข้าชมนะคะ เด็ก 30 นะคะ พอใจ 30 แล้วก็ผู้ใหญ่ 50 บาทนะคะ เป็นบัตรเข้าชม ตามกันไปเลยค่ะนะคะด้านแรกเราก็จะเข้าไปดูสัตว์น้ำกันแล้วนะคะเรากำลังจะเข้าชมแล้วนะคะผ่านกันเลยว้าวโซนแรกนะคะจะเป็นโซนป่าไม้นะคะโอ้โหน้องพอใจลองเดินเข้าไปสิคะว้าวแล้วเราก็จะเจอตู้ปลาพอใจปลาเลยอุ้ยมีปลากินปลานะปลาอะไรลูกปลาฟิชปลาฟิชโอเคปลาฟิชตามไปดูกันนี่มีอะไรคะมีปลาอะไรบ้างลูกว้าวอาจารย์ชอบไหมชอบปลาไหมคะชอบค่ะไปกันนี่นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูการแสดงของเงือกน้อยพอใจไปทำเพื่อนดูปลาต่อไปเยอะไหมพอใจเต่าได้เต่าตัวอะไรบอกเพื่อนสิว่าตัวอะไรคะเต่าค่ะโอเคน่ากลัวอันนี้นะคะจะเป็นปลาตะครับเขียวนะคะตัวเล็กๆส่วนตู้นี้นะคะก็จะเป็นปลาขนาดเล็กนะคะในแนวปะการังส่วนตู้ใหญ่นี้นะคะเป็นปลาขนาดใหญ่แนวปะการังฝั่งอันดามันตัวใหญ่นั้นนี่นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูพี่นางเงือกกันนะคะมีการแสดงของพี่ๆนะคะโชว์เป็นนางเงือกเอาเข้าไปดูไปนู่นมีพี่นางเงือกด้วยค่ะปลาฉลามนู่นพี่นางเงือกฉลามน้องๆเห็นพี่นางเงือกไหมคะให้พี่นางเงือกหายใจแป๊บนึงก่อนว้าวพี่นางเงือกเลยว่ะพี่นางเงือกจุ๊บพี่นางเงือกจุ๊บแล้วว้าว
สวยจังเลย เอายืนข้อไหนรู้ไหม โอ้ว้าวพี่นางเงือกสวยจังเลย Falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. Falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะอ่าเดี๋ยวว่าดิเจนโอ้โห มีปลาตัวใหญ่ด้วยนะคะ ใกล้ๆกับพี่นางเงือกเนาะ โอ้ มีเบบี้ชาร์กด้วยค่ะ มีเบบี้ชาร์กด้วย อันนี้เป็นโซนเดินแสง โอ้โหเวลาอยู่ในกล้องสวยจังเลยอันเนี้ย ตายลูกเป็นไงอ่ะนี่มาใจตายไปได้นำเพื่อนหน่อยดิแนะนำเพื่อนหน่อย ปลาอะไรลูกอันนี้ปลาอะไรคะ ปลาการ์ตูนค่ะเอ้ยสวยจังเลย อันนี้เป็นอะไรลูก บ๊ายบาย อันนี้เป็นปลาอะไรคะลูกพอใจ บาย อุ้ยมีตัวอะไรด้วยลูก ว้าวพอใจไปไหนคะดูอะไรเอ่ย ไปแล้วไปแล้ว ไปเลย เพื่อนๆมาดูปลาอะไรคะ ปลาฟิชอะไรนะคะ ถ้าตอนนี้สิ อ๋อ มาตรงนี้โอเค เพื่อนที่เป็นตาเลยดูสิ บอกเพื่อนด้วยว่ามีปลาอะไรคะอ๋อเหรอ โอเค ตาข้างบนสิ โน่น ไปไปไป ไปเขาบอกว่าไปเลย ไปแม่ ค่ะ ขึ้นมาให้ เดินไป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  มีตาอะไรอยู่หัวใจ มีปลาอะไรคะปลาตัวนี้จะเป็นโซนอะไรนะคะ โอ้พอใจพาเพื่อนๆไปดูเต่าหน่อยค่ะ นี่มาแล้วหัวใจเฮ้ยตัวอะไรหัวใจตัวอะไรกันตัวอะไรเนี่ย เต่าค่ะ เต่าเหรอฮัลโหลมีอยู่3ตัวนะครับ ตรงนี้เป็นการเอาสัตว์มาโจกลางแจ้งนะ นี่ที่ต่อไปแล้วเฮ้ย มีเต่าอุ้ย เต่าทะเลนะครับ ตรงนี้เต่าเขาเรียกว่าเต่าทานู มาทานู เต่าทานู อ่าพนุ อ๋อขอโทษครับเต่าทานุครับอ่านผิดเต่าทานุพูดใหม่ ปลาคานุ เต่าทานุ นู่นไปดูตรงนู้น อ่า ได้ น ไหม เรื่อง
นะครับตอนนี้เราเดินออกมาข้างนอกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูด้านหลังนะครับ จะเป็นทะเลนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าทะเลด้านหลังของพิพิธภัณฑ์จะสวยแค่ไหนครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ไหนทะเลคะว้าวไหนดูสิไหนชี้เพื่อนๆดูสิตรงไหนทะเลลูกว้าวเย่ไหนเย่ทะเลกันสวยไหมลูกทะเลสวยไหมทะเลสวย พรุ่งนี้จะไป ไปยืนตรงนั้นแล้วบอกว่าเพื่อนๆมาเที่ยวทะเลกันค่ะ ไอ้พรุ่งนี้เพื่อนแต่ให้ไปบ้านเพื่อนอยู่ เพื่อนๆดูตรงไหนคะ ให้เพื่อนอยู่ให้พี่กระป๋อง อะไรนะคะ ให้พี่เพื่อนอยู่ดูเรียน ให้เพื่อนๆดูโรงเรียนโอ้ อยากกินน้ำแรง นู่นพ่อไปซื้อให้อยู่ค่ะน้ำแดง พ่อไหนอ่ะพ่อไปไหนอ่ะ พ่อไปซื้อน้ำแดงค่ะ พ่อไปไหน บรรยากาศดีจังเลยค่ะ ว้าวเพื่อนๆมาเที่ยวทะเลกันนะคะ บอกสิว้าวเพื่อนๆค่ะมาเที่ยวทะเลกันค่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บโอเคไอตรงนี้มีร้านค้าด้วยใช่ไหมคะ เห็นรถอ่ะ ว่ามันมีเป็นรถด้วยใช่ไหมคะ อันนี้นะคะมีรถรางบริการด้วยนะคะ ถ้าใครจะมานั่งรถรางนะคะ ก็ได้อยู่ใช่ไหมคะพ่อใจ บอกเพื่อนๆสิคะว่ามีรถรางด้วยค่ะ ซื้อร้านด้วยค่ะ ไปเลยไปแบบชิวๆยืมทะเลค่ะนู่นพ่อมาแล้วนู่นพ่อมาแล้วค่ะ มาใจกินอะไรจ๊ะ น้ำคือ กินน้ำโค้กดูปลาเป็นไงบ้าง อร่อย ไม่ใช่ดูปลาไปดูปลาดูพี่เงือกเป็นยังไงบ้าง ที่ง่ายอยู่ทะเล อยู่ทะเลแล้วสนุกไหมไปดูมาสนุกไหม ทาง สนุกแล้วตอนนี้จะไปไหนต่อ ไปกลับบ้าน เอากลับบ้านนะ หาที่พัก ที่พักด้วยแต่ถ้าเจอจะเล่นไหมจะเล่นไหมโอเคนะ เย็น ไปนั่นเลทโกเลยไปเดินทางแม่ไปอันนี้ครับดูบรรยากาศเรียบชายทะเลบ้านคลองวานทับสแกนะครับก็เรียบขึ้นไปทางอำเภอเมืองตัวเมืองประจวบคีรีขันธ์ก็สรุปนะครับเดี๋ยวเราน่าจะกลับกรุงเทพกันเลย กลับไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็จะต้องจอดแวะพักตามปั๊มทำอะไรอีกนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้น้องพอใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ 헤어졌던